พูอ่ะ เขาเลือก โอ้ยลูกของชมพูเหรอพี่สายอ่ะจริงๆเราก็ชมพูกันหมดได้เนาะผมเราอะนี่สีอะไรคะ สีได้เลย พี่พายุอยากได้ผมสีเขียวทำไมอ่ะฮะผมสีอะไรคะพี่สาย อยากได้ไอ้หัวสี